สวัสดีครับมาต่อเนื่องกันกับจอ Export นะครับก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวจอ Export ที่สามารถพกพาไปใช้กับไฟ 12 โวลต์ 3 แอมป์ได้แล้วก็จอค่อนข้างชัดนะครับคุณก็สามารถที่จะซื้อขาตั้งจอมาพร้อมกันได้เลยตัวนี้อย่างที่เห็นนะครับตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 3 แอมป์สามารถที่จะเอาไปใช้กับ DC UPS ได้เลยคุณสามารถเสียบจอนี้แจ็ค 5.5 มิลกับไฟ DC 12 โวลต์ 3 แอมป์ที่ไหนก็ได้นะครับสามารถที่จะใช้จอได้อย่างสมูทเลยไปแคมปิ้งได้แล้วก็พกพาไปไหนมาไหนก็เอาโพแวงไปด้วยสบายๆนะครับส่วนคลิปนี้มาพบกับขาตั้งครับเป็นขาตั้งที่มาพร้อมกันกับร้านเดียวกันกับจอนะครับตัวนี้ก็เป็นเหล็กโอ้โหแข็งแรงมากสังเกตดูครับแน่นมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นขาตั้งโอ้สุดๆอยากจะบอกว่ามันแข็งแรงมากคุณต้องดูโต๊ะของคุณด้วยนะว่าโต๊ะของคุณแข็งแรงพอหรือเปล่าเพราะว่าตัวขาตั้งเนี่ยมันหนักแล้วมันแน่นพอสมควรนะครับเนี่ยฟังเสียงนะผมจะเคาะให้ดูนะให้ฟังนะเนี่ยครับสังเกตดูเหล็กมันหนาไม่ใช่กองแก๊งบอบบางเหมือนที่ผมเคยรีวิวนะมาดีมากเนี่ยรู้สึกว่าหนักจริงๆลองดูผมจะวางนะเนี่ยครับพอวางแล้วมันทับไปหมดเลยมันรู้สึกว่ามันหนักแน่นในกล่องมี1ชิ้นนะครับ2ชิ้นแล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีตัวขายึดด้านล่างนะครับตรงนี้ก็เอาไว้ประกบกับโต๊ะมีน็อตมาให้2ขนาดใหญ่กับขนาดเล็กนะครับแล้วก็มีหมุดยึดกับประแจหกเหลี่ยมมาให้อีกนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบด้วยกันมีคู่มือมาให้ด้วยครับเป็นคู่มือการประกอบอย่างง่ายโครงสร้างของเขานะครับขั้นตอนก็ค่อนข้างละเอียดยิบเลยเดี๋ยวมาดูผมประกอบนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นที่รองโต๊ะเพื่อไม่ให้โต๊ะเสียหายนะครับเข้าใจว่าเอาไว้ประกบกับหน้าตรงนี้พอดีเป๊ะเลยนะครับจะทำให้ตัวเหล็กเนี่ยไม่กดทับผิวหน้าโต๊ะโดยตรงนะครับมาเริ่มประกอบกันเลยครับตอนที่คุณตัดเคเบิลไทป์ปกติที่เขาส่งมามันจะงออยู่แบบนี้นะครับแบบนี้นะตอนที่คุณตัดเคเบิลไทป์ต้องระวังด้วยเพราะมันจะเด้งออกมาเป็นสปริงนะครับตัวนี้เป็นสปริงค่อนข้างใหญ่อยู่ด้านในนะครับก็มันจะดีดส่วนอื่นๆก็ต้องระวังจอให้ประกอบในบริเวณกว้างๆนะครับถัดจากนั้นบริเวณด้านล่างดูตามคู่มือคุณจะเห็นว่าตรงนี้เขาจะใส่ท่านี้เพื่อเอาหนีบกับโต๊ะนะครับคุณก็ขันน็อต2ตัวตรงนี้ลงไปเขาเป็นจอที่หมุนได้ฉะนั้นเขาจะหมุนแบบนี้นะครับสามารถที่จะหมุนได้360องศานะครับอันดับแรกคุณก็หมุนตรงนี้ลงไปด้วยประแจนะครับตัวนี้เป็นประแจหกเหลี่ยมที่เขาให้มาด้วยหมุนเข้าไปให้แน่นครับเขาก็จะอยู่ในรูปทรงที่เขาออกแบบมาตอนประกอบก็แนะนำให้ดูคู่มืออย่างละเอียดนะครับเขาจะเขียนไว้ชัดเจนขั้นที่1ขั้นที่ 2A นะครับตามนี้จากนั้นสำรวจที่โต๊ะของคุณครับว่าสามารถที่จะเข้าได้ไหมในตำแหน่งที่เขาให้มาจะอยู่ด้านบนลองเสียบเข้าแบบนี้ครับถ้าเป็นโต๊ะตัวนี้ได้นะโอเคแต่ถ้าเป็นโต๊ะอีกตัวของผมตัวนี้เข้าไม่ได้ครับชนพอดีเนี่ยนะครับเหลืออีกนิดเดียวผมจำเป็นต้องขยับตัวนี้ลงมาเพื่อให้เขามาอยู่คู่นี้นะครับให้คลายน็อตตัวนี้ออกมาครับคู่นี้เลยนะหลังจากนั้นก็ขยับหาตำแหน่งที่เป็นไปได้ครับเขาทำออกมาเพื่อให้สามารถใช้งานกับโต๊ะหนาๆได้นะครับตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะหมุนกับโต๊ะตัวนี้แล้วนะครับถัดมาประกอบโต๊ะครับคุณจะต้องวางตัวนี้เพื่อกันโต๊ะเป็นรอยนะใส่แบบนี้นะครับแล้วก็บริเวณที่เป็นส่วนของด้านล่างที่ประกบกับโต๊ะด้านล่างคุณจะต้องเอาตัวนี้มาดันประกบกับด้านล่างนะถ้าเกิดโต๊ะบางๆหน่อยคุณจะต้องใช้ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้เพื่อที่จะดันไม่ให้โต๊ะเป็นรอยด้านล่างของโต๊ะก็จะเพิ่มพื้นที่ในการประกบให้โต๊ะไม่เป็นรอยกดนะครับเพราะว่าถ้าบางๆตัวไหนเนี่ยมันจะเป็นรอยกดที่ใต้พื้นโต๊ะอาจจะทำให้บริเวณที่สัมผัสเนี่ยมันปริได้เพราะว่าเราต้องการพื้นที่ในการสัมผัสโต๊ะถ้าพื้นผิวบางๆแล้วโต๊ะไม่แข็งแรงเนี่ยคุณจะต้องเพิ่มพื้นที่ของการประกบด้านล่างให้หนาขึ้นกว้างขึ้นนะครับส่วนที่เป็นตัวฐานก็จะอยู่ในท่านี้นะครับแนะนำว่าตอนคุณประกอบเนี่ยคุณถอดตัวขาตั้งออกมาก่อนให้เหลือแค่ฐานแบบนี้ปกติแล้วเอามาสวมแค่นี้ก็พอนะครับก็สามารถใช้งานได้ไม่ต้องมีน็อตยึดอะไรมากมายเราทำตัวฐานให้แข็งแรงก่อนนะครับ
ตอนนี้ผมก็ใส่ตัวรองเรียบร้อยกดเข้าไปแล้วก็ขันน็อตให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนด้านล่างก็จะประมาณนี้ครับผมขันน็อตแค่ตัวทรงกลมนะเพราะว่าโต๊ะผมค่อนข้างหนานะครับแล้วก็ขันน็อตยึดแบบนี้ต้องให้เข้าร่องตรงกลางของตัวกลมๆนะครับน็อตจะต้องจิ้มลงตรงกลางจะได้ไม่หลุดนะครับเพราะว่าเขาจะมีเว้าลงไปให้ตัวปลายน็อตเกาะนะครับตอนนี้ก็โอเคแล้วแข็งแรงมากๆนะครับตอนนี้ก็ขันเสร็จแล้วครับดูเหมือนว่าน็อตที่ให้มาจะยาวเกินไปสำหรับรูน็อตตรงนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องเสริมหัวแหวนให้น็อตยกตัวสูงขึ้นผมใช้แหวนขนาดเล็กสั่งซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับกล่องก็ประมาณ30 บาทเอามาเสริมหัวน็อตแบบนี้นะครับใช้ประมาณ7ตัวแหวน7ตัว6ตัวของแหวนคุณรวมกับแหวนที่แถมมา1นะครับก็จะได้แบบนี้หลังจากนั้นยกจอมาแล้วก็สวมลงไปแค่นั้นครับสวมลงไปบริเวณที่เป็นขาตั้งนะครับเขาจะแน่นๆฟิตๆหน่อยค่อนข้างโอเคเลยเสร็จแล้วก็จะได้จอแบบนี้คุณสามารถที่จะปรับลงมาได้นะครับปรับลงมาแล้วก็ขันน็อตเอาปรับเป็นแบบนี้นะครับสังเกตดูนะผมปรับแล้วก็ผมก็เงยขึ้นหลังจากที่ปรับมุมจนเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับมุมตั้งฉากเอียงนิดนึงก็โอเคระดับสายตาได้แล้วก็ล็อกครับเราจะหมุนตรงนี้แนะนำว่าให้จับตัวจอไว้นิดนึงหมุนเบาๆไม่ต้องตึงมากนะครับหมุนเรายังสามารถที่จะปรับก้มเงยได้ด้วยมือเขาก็อยู่แล้วนะโอเคประมาณนี้นะครับถือว่าค่อนข้างโอเคมากๆผมรู้สึกเขาออกแบบมาได้ดีแข็งแรงอยู่ที่โต๊ะคุณนี่แหละว่าโต๊ะคุณแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าตัวนี้มันแข็งแรงมากแล้วมันหนักด้วยนะครับฉะนั้นคุณต้องใช้โต๊ะที่แข็งแรงหน่อยกรณีที่คุณต้องการหมุนแบบนี้ก็ได้นะอยู่ที่คุณต้องการจะวางในท่าไหนหมุนไปหมุนมาแบบนี้ได้เลยเนี่ยครับแบบนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าต้องการพื้นที่แบบนี้ก็หมุนมาทรงนี้ก็ได้เนี่ยครับเขาบิดได้หมดเลยแข็งแรงมากบริเวณที่เป็นจุดหมุนเนี่ยผมรู้สึกว่าชอบนะครับตรงนี้ทำมาได้ดีหลังจากที่ต่อใช้งานแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับทำให้เราเห็นมุมมองใหม่นะจากเดิมที่เคยตั้งบนโต๊ะแล้วก็แขวนผนังนะครับตอนนี้ก็เป็นส่วนที่สามารถที่จะอิสระได้มากขึ้นผมสามารถที่จะหมุนแบบนี้ได้เลยถ้าไม่ได้ใช้ก็หมุนไปเก็บนะครับหมุนออกไปแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะของการหันไปทั้งจอเลยแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะเอาไว้ใช้รีวิวนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่รีวิวหลักต่อไปที่ผมจะใช้งานกับเครื่องมือช่างกับอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นโต๊ะข้างๆเพื่อที่จะเอาไว้วางจอเพราะว่าโต๊ะตรงนี้ของผมแข็งแรงมากแล้วก็อื่นๆเวลาที่ต้องการใช้จอผมก็จะหมุนมาแบบนี้นะครับถือว่าสะดวกดีสังเกตดูด้านหลังครับเขาก็จะแขวนอยู่แบบนี้เลยนะครับอยู่ที่โต๊ะอีกตัวหนึ่งเวลาที่ผมต้องการดึงมาใช้งานผมก็หันมาแบบนี้ก็พร้อมใช้พร้อมที่จะนำเสนอการรีวิวแบบนี้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดขาตั้งจอเพื่อที่จะให้สะดวกกับการใช้งานมากขึ้นนะครับผมสามารถที่จะหันจอไปเก็บแบบนี้ก็ได้หรือเมื่อไหร่ที่ต้องการใช้งานก็หันมาแบบนี้พร้อมใช้ทันทีนะครับก็ถือว่าสะดวกดีแล้วอีกอย่างหนึ่งวัสดุเขาแข็งแรงมากนะครับสามารถสั่งซื้อเพื่อที่จะมาใช้กับจอ Export ได้เลยท่านใดที่ซื้อจอ Export ก็แนะนำว่าหากจำเป็นต้องใช้ขาตั้งจอก็สั่งมาพร้อมกันเลยครับสามารถที่จะใช้ร่วมกันได้ค่อนข้างดีนะครับขาตั้งจอรุ่นนี้ก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถสั่งซื้อมาพร้อมกับจอได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ